อุ้ยโอ้เจอลูกนี่ครับลูกตาลูกไปตัวหนึ่งลูกครับเอาตัวใหญ่นี่ครับลูกเขามากำ5 กำ 6ตัวดูลูกนี่ม้วนมากตอนเย็นนี่ม้วนมากครับนี่ครับปลานี่โอ้ครับตะกูลุ่มแม่น้ำมานะครับวันนี้ก็มายกยอยามเย็นอีกแล้วครับระดับน้ำมานะครับจากอิทธิพลของโนอื่นนะครับนี่ครับเมื่อวานไปตกตรงนู้นตรงกลางแม่น้ำตอนนี้น้ำมาเยอะเลยครับรีบไปจากบ้านนะครับเห็นน้ำมาวันนี้ก็วันที่20 กันยายน 63นะครับนี่จะมีปลาหรือเปล่าเนาะนี่ครับนี่บรรยากาศรอบๆนะครับ น้ำมาเยอะเลยครับมาเร็วมากครับเมื่อเช้ายังมาเยอะขนาดนี้เลยน้ำไม่มาน้ำมาปลาไม่มานี่ไงมาแล้วมาแล้วกระบะตัวใหญ่นะอุ้ยโอ้ปลากระโดดออกอุ้ยชะโดครับชะโดที่ตักก็ไม่ได้เอาลงมาดูนี่ครับชะโดนี่ครับชะโดโอ้พี่โคไม้นักขนาดน้ำมาหญ้าป่าไม้ยังก็มาหมดเลยครับนะอุ้ยนั่นมาแล้วนี่ครับตะเพียนโคนักแกที่โคนักดีเตาไม่มีเพราะว่าที่โคแก่จะไม่กลับบ้านเนี่ยยุบห้วยกันนี่ครับมากำส่งครับ
ม่วนครับม่วนเห็นกับสองเป็นคนละ อุ้ยโอ้เด้อ ลูกนี่ครับลูก ตัดลูกไปตัวหนึ่ง เอาตัวใหญ่นี่ครับลูกเอามากำ5 กำ 6ตัวดูนี่ม่วนมากตอนเย็นนี่ม่วนมากครับนี่ครับปลานี่โอ้พักก่อนมาอีกอ่ะ นี่ครับกำ3นะครับนี่ม่วนโอ้กระจายขึ้นสับมันก็พอ นี่ครับปลาตะเพียนนี่ครับนี่ตากล้องถ่ายจ้าไปหน่อย ได้กี่ตัวนะ กระเป้า เอาคว้างกลางน้ำเลย ได้มา2 คนนั่นแหละไปหน้าใส่เสื้อกระดุมมาเด้อ นี่ครับ อันนี้ฝนมาแล้วครับตอนไม่แรงเนาะมืดฝนมาแล้วครับ จะตกขึ้นแล้วครับ โอ้นั่นนะครับปลากระโดดเข้าจังนี่ ออกไปตัวหนึ่ง จำมันว้าวพอดีไง ออกไปตัวหนึ่งโอเคครับขอสรุปคลิปสั้นๆไปแค่นี้นะครับเพราะว่ามันมืดแล้วครับเพราะว่ามาตอนเกือบ6 โมงเย็นแล้วครับเพราะว่ามันมืดด้วยเนาะอากาศมันมืดฟ้ามันก็มืดนะครับถ่ายมองไม่เห็นนะครับ แต่โอเคก็ม่วนอยู่ครับพรุ่งนี้จะมาแต่เช้าเลยเนาะนี่ครับปลาที่ได้ครับนี่ก็ นี่ครับนี่แบบแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลปลาที่บ้านให้ชมอีกทีนะครับเนาะเพราะว่ามันมืดแล้วมองไม่เห็นนะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับกันโอเคครับ สวัสดีครับ มาสรุปผลปลาเย็นนี้เนาะตอนน้ำมาครับวันที่20 กันยายน 63นะครับนี่ปลานะครับที่ได้วันนี้เนาะนี่ครับมีปลาชะโดด้วยนะครับน้ำกำลังมาเนาะปลาก็ขึ้นนะครับเมื่อเช้าไปมาแล้วไม่ได้สักตัวนี่ครับก็เลยไปยกปลาที่ห้วยมาครับเดี๋ยวรอชมคลิปเนาะอันนี้ก็ยามเย็นนะครับน้ำมานะครับ
โอเคขอบคุณที่ตามรับชมนอนะครับสวัสดีครับเนี่ยชะโด